ดูได้กี่บาทไอ้จอว่าที่เขาขอเจ้าว่าที่เขากันเดินพ่อแม่กินข้าวขายเลยข้าวไปเรื่อยเนาะเต้นยังไงว่าอะไรนะทองว่าทองมันชื่อขุนทองว่านะเอาหัวนะครับเอาปี้ปี้ร้อนนะสองตู้สองตู้เหรอสองตู้มันฝึกมันต้องฝึกได้บ่งานเอามาเอาไปแล้วไม่รักแล้วว่าไม่รักแล้ววนวัวนี่เลี้ยงไอ้ตะมองวัววันเดียวเอามาจำดีมั้ยตัวเงินเราต้องเป็นพวกตัวทางหน้าหายกันเอามาตัวเดินไปตัวนั้นเพิ่งต้องไอ้ต้องให้ต้องให้น้องแม่ว่าการไหนว่าไอ้ตัวเดินไปบอกว่าถือว่าได้เดียวดูเหตุการณ์แต่ว่าท่านผู้สูงเนี่ยเพิ่นว่าไงเงินจ้างนะครับเพิ่นมีจ้างวันเอาของเป็นตัวคนไหนได้งานเอามาเอาไปทำไมทำสั่ง Messenger หรอต้องมาเดี๋ยวกันนะเกี่ยน้องแม่ไหนผู้สูงเนาะอันนี้ว่าไหนพ่อแม่ขันมาแท้ไหนครับลูกแถวลูกไหนไอ้ลูกแง่บอกว่ามันเสียวคอยละกันก็ได้กับไก่ที่บอกเป็นเสียวคอยลูกเดียวเดียวเนาะดูพี่เนาะว่าไปเขาแล้วก็ไม่ไถจานเรียกว่าผมไม่แย่อะไรไม่หลายเลยว่านี่เขาจะทำงานว่าเอาลูกเพื่อนไถบ่ปฏิวัติเขาอีกว่าเมื่อไหร่ปฏิวัติเฮ้ยเพื่อนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ว่า